ดาบอาวุธที่มนุษยชาติใช้ห้ำหั่นกันมานานจูเลียสซีซ่าร์อเล็กซานเดอร์มหาราชโจโฉหรือบรรดานักรบผู้ยิ่งใหญ่ของโลกต่างก็พิชิตอาณาจักรทั้งหลายได้ด้วยดาบแต่ในทางกลับกันดาบก็เป็นสิ่งที่ปลิดชีพของพวกเขาเช่นกันหากแต่ว่ามีดาบอยู่เล่มหนึ่งซึ่งเป็นดาบในตำนานความเป็นมาของดาบเล่มนี้เป็นอย่างไรหาคำตอบได้ใน Excalibur ยอดดาบแห่งตำนานขอบคุณผู้สนับสนุนจาก SIA สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้รถมือสองมากกว่า 4,000 คันต่อเดือนซื้อไปใช้ก็ได้ซื้อไปขายก็ดีกำเนิดแห่งดาบ Excalibur ดาบ Excalibur หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าดาบไนซิลาเป็นดาบคู่พระหัตถ์ของกษัตริย์อาเธอร์โดยพระราชบิดาของกษัตริย์อาเธอร์ก็คืออูเธอร์เพนดรากอนดาบ Excalibur สร้างขึ้นมาโดยเอลฟ์อวาโลเนียนและมีอานุภาพมากสามารถตัดทุกๆสิ่งได้แม้กระทั่งเหล็กและผู้ที่ถูกฟันก็จะไม่มีเลือดไหลออกมาด้วยส่วนผู้ที่ครอบครองอาวุธชิ้นนี้ก็จะได้รับการปกป้องจากอานุภาพของดาบไม่ให้ได้รับบาดเจ็บใดๆที่ใบดาบนั้นก็มีข้อความสลักเอาไว้ทั้งสองด้านโดยที่ด้านหนึ่งสลักเอาไว้ว่าโปรดหยิบฉันส่วนอีกด้านหนึ่งก็สลักเอาไว้ว่าทิ้งฉันไปการที่กษัตริย์อาเธอร์ได้ครอบครองดาบวิเศษเล่มนี้นั้นมี2ทฤษฎีกล่าวเอาไว้ดังนี้ทฤษฎีที่1ในทฤษฎีแรกนี้กล่าวเอาไว้ว่าเมื่อประมาณคริสตศตวรรษที่5นั้นมีครอบครัวหนึ่งอพยพมาอยู่ที่เวลส์โดยที่ผู้เป็นสามีเป็นพ่อมดส่วนภรรยานั้นเป็นเจ้าหญิงโฉมงามพวกเขาทั้งสองมีลูกชาย1คนชื่อว่าเมอร์ลินด้วยความที่เมอร์ลินมีสายเลือดของพ่อมดอยู่ครึ่งหนึ่งในตัวเขาจึงมีความสามารถในทางใช้เวทมนต์และในเวลาต่อมาเขาก็เป็นพ่อมดผู้เรืองฤทธิ์คู่บุญของกษัตริย์อาเธอร์พ่อมดเมอร์ลินเป็นผู้สร้างแท่นหินแห่งอาคมขึ้นมาและเสียบดาบ Excalibur เอาไว้บนหินนี้ก่อนที่จะร่ายเวทกำกับเอาไว้ว่ามีแต่ผู้ซึ่งมีสายเลือดอันบริสุทธิ์แห่งราชันเท่านั้นที่จะสามารถดึงดาบ Excalibur ออกมาจากแท่นหินนี้ได้ซึ่งในเวลาต่อมากษัตริย์อาเธอร์ที่ในตอนนั้นมีฐานะเป็นเพียงเจ้าชายก็สามารถดึงยอดดาบเล่มนี้ออกมาจากแท่นหินอาคมได้และได้ครองบัลลังก์สืบต่อจากราชาอูเทอร์เพนดรากอนผู้เป็นพระราชบิดาโดยมีดาบ Excalibur เป็นอาวุธคู่กายทฤษฎีที่2ในทฤษฎีที่2ที่กล่าวเอาไว้ว่าหลังจากที่กษัตริย์อาเธอร์ได้ขึ้นครองราชย์ต่อจากกษัตริย์อูเทอร์ผู้เป็นพระราชบิดาแล้วเทพธิดาแห่งทะเลสาบก็เป็นผู้มอบดาบ Excalibur ให้กับพระองค์ไม่ว่าจะยึดถือตามทฤษฎีใดก็ตามแต่ในท้ายที่สุดแล้วเมื่อกษัตริย์อาเธอร์ได้ครองบัลลังก์พร้อมกับดาบในตำนานเล่มนี้แล้วพระองค์ก็ได้ก่อตั้งสมาคมอัศวินโต๊ะกลมขึ้นมาโดยมีอัศวินจำนวน25คนที่พระองค์ทรงแต่งตั้งขึ้นมาเท่านั้นที่ได้นั่งร่วมโต๊ะกับพระองค์และสาเหตุที่กษัตริย์อาเธอร์ทรงใช้โต๊ะกลมเช่นนี้ก็เพื่อเป็นการสื่อว่าอัศวินทุกนายมีความเท่าเทียมกันทั้งหมดในช่วงท้ายของการครองราชย์ของกษัตริย์อาเธอร์นั้นเมื่อพระองค์ใกล้จะสวรรคตพระองค์ก็ได้มอบดาบ Excalibur ให้กับอัศวินโต๊ะกลมคนสุดท้ายของพระองค์ที่มีชื่อว่าเซอร์เบเดเวียเพื่อให้อัศวินผู้นี้นำดาบในตำนานไปคืนให้กับเทพธิดาแห่งทะเลสาบซึ่งในเวลาต่อมาเมื่อกษัตริย์อาเธอร์สวรรคตแล้วอัศวินเบเดเวียก็ได้นำดาบ Excalibur ไปโยนลงในทะเลสาบซึ่งก็มีเรื่องอันมหัศจรรย์เกิดขึ้นว่ามีมือของสตรีนางหนึ่งโผล่ขึ้นมาจากน้ำและรับดาบเอาไว้ก่อนที่มือนั้นจะหายลงไปในผืนน้ำพร้อมกับสุดยอดดาบแห่งตำนานซึ่งหากตั้งข้อสันนิษฐานต่อไปแล้วเจ้าของมือที่โผล่ขึ้นมารับดาบ Excalibur นั้นก็คงจะเป็นมือของเทพธิดาแห่งทะเลสาบนั่นเองการค้นพบดาบ Excaliburแม้ว่าในตำนานจะกล่าวเอาไว้ว่าดาบ Excalibur หายลงไปในทะเลสาบพร้อมกับมือของเทพธิดาแห่งทะเลสาบแล้วก็ตามแต่ก็มีการกล่าวอ้างเอาไว้ว่ามีการค้นพบดาบ Excalibur เมื่อวันที่6มีนาคมปี 1191ในขณะที่มีการขุดหลุมฝังพระศพของกษัตริย์อาเธอร์โดยพระเจ้าริชาร์ดที่1หรือริชาร์ดใจสิงห์แห่งอังกฤษได้ประทานดาบเล่มนี้ไปเป็นของขวัญให้กับกษัตริย์แห่งซิซิลีซึ่งถือได้ว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่สืบทอดกันมาเป็นเวลานานแต่กระนั้นเหตุการณ์นี้ก็เป็นเพียงข้อสันนิษฐานเท่านั้นยังไม่มีหลักฐานใดๆยืนยันได้อย่างชัดเจนว่าดาบเล่มนี้นั้นเป็นดาบ Excalibur จริงๆ
ต่อมาในเดือนตุลาคมปี 2019 ก็มีการค้นพบที่น่าตื่นเต้นเกิดขึ้นกล่าวคือมีการค้นพบดาบอายุ 700 ปีที่ปักอยู่ในหินและอยู่ลึกลงไป 36 ฟุตในแม่น้ำวาบาสใกล้กับเมืองบันจาลูกาประเทศบอสเนียการค้นพบนี้ทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันทั่วไปว่าดาบเล่มนี้อาจจะเป็นดาบ Excalibur ในตำนานจนกระทั่งนายกเทศมนตรีของเมืองบันจาลูกาออกมาแสดงความดีใจใน Twitter ของเขาแต่กระนั้นก็ตามก็คงต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดว่าดาบเล่มนี้คือดาบ Excalibur ในตำนานจริงหรือไม่เนื่องจากว่าเคยมีเหตุการณ์ที่คล้ายกันนี้เกิดขึ้นมาแล้วเช่นเมื่อปี 2017 มีเด็กหญิงคนหนึ่งว่ายน้ำอยู่ในทะเลสาบดอชมารีพูลซึ่งเป็นทะเลสาบที่ปรากฏอยู่ในตำนานอันเกี่ยวกับกษัตริย์อาเธอร์เธอได้พบกับดาบโบราณเล่มหนึ่งที่จมอยู่ใต้น้ำแม้ว่าในตอนแรกจะมีการสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นดาบในตำนานของกษัตริย์อาเธอร์แต่ในที่สุดแล้วมันก็เป็นเพียงดาบที่ใช้ในการแสดงภาพยนตร์เท่านั้นดาบในศิลาที่ประเทศอิตาลีแม้ว่าดาบ Excalibur จะเป็นดาบในตำนานที่ไม่เคยมีผู้ใดพบเห็นเลยก็ตามแต่ที่ประเทศอิตาลีก็มีดาบเล่มหนึ่งที่ปักอยู่ในศิลาเช่นเดียวกับดาบ Excalibur โดยสถานที่แห่งนี้ก็คือวัดซานกันกาโนซึ่งเป็นที่ฝังศพของนักบุญกันกาโนกุยดอตติโดยมีเรื่องที่เล่าสืบต่อกันมาว่าเมื่อสมัยที่กันกาโนนั้นยังเป็นหนุ่มเขาเป็นอัศวินที่นิสัยไม่ดีและมักชอบดื่มเหล้าและหาเรื่องชกต่อยกับชาวบ้านอยู่เป็นประจำจนกระทั่งบุคคลทั่วไปหวาดกลัวกันกาโนเป็นอย่างมากแต่แล้วในคืนวันหนึ่งกันกาโนก็ฝันไปว่ามีทูตจากสวรรค์ที่ชื่อว่าไมเคิลมาสั่งสอนให้เขายุติการกระทำอันเลวทรามนี้ซึ่งเมื่อกันกาโนตื่นขึ้นมาเขาก็เกิดความสำนึกในพฤติกรรมอันเลวร้ายของตนที่ผ่านมาอัศวินหนุ่มผู้นี้จึงยุติการกระทำอันเลวร้ายเหล่านั้นและย้ายถิ่นฐานไปอยู่ในถ้ำเพื่อความสันโดษพร้อมกับรักษาศีลไปด้วยแม้ว่ากันกาโนจะประพฤติตนดีขึ้นแล้วก็ตามแต่แล้วในคืนวันหนึ่งก็เกิดนิมิตขึ้นกับเขากล่าวคือเขามองเห็นพระเยซูพระแม่มารีและพระอัครสาวกทั้ง12พระองค์พร้อมกับมีเสียงจากสวรรค์ดังขึ้นในจิตใต้สำนึกของเขาว่าให้กันกาโนสละทรัพย์สมบัติรวมถึงความเป็นอัศวินทิ้งและก้าวเข้าสู่ชีวิตของการเป็นนักบวชอย่างเต็มตัวฝ่ายกันกาโนแม้ว่าเขาจะมีความประพฤติที่ดีขึ้นแล้วก็ตามแต่เมื่อเขาได้ยินเช่นนี้อดีตอัศวินอันธพาลก็ประกาศกล้าวออกมาในทำนองที่ว่าการสละความสุขทางโลกเช่นนี้มันยากเหมือนกับการแทงดาบลงไปในหินแล้วกันกาโนก็แทงดาบลงไปในแท่นหินซึ่งด้วยปาฏิหาริย์ก็ทำให้ดาบของเขาเสียบลงไปในหินได้อย่างง่ายดายและด้วยเหตุนี้เองกันกาโนจึงต้องยอมรับกับชะตากรรมของตนเขาสละสมบัติพระสถานทั้งหลายรวมถึงความสุขทางโลกแล้วก้าวเข้าสู่ชีวิตของการเป็นนักบวชอย่างสมบูรณ์ส่วนดาบของเขานั้นก็ยังคงเสียบอยู่กับหินเช่นนี้จนกระทั่งถึงปัจจุบันโดยที่ไม่มีผู้ใดกล้าดึงออกมาดาบ Excalibur กับดาบของอัศวินกันกาโนจะเป็นดาบเล่มเดียวกันหรือไม่ก็คงต้องทำการสืบค้นกันต่อไปและนี่คือทั้งหมดของ Excalibur ดาบแห่งตำนาน